สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็พามาเยี่ยมสวนคุณน้านะครับวันนี้มาทำแปลงผักไฮโดรโปนิกนะครับมาทำช่วยคุณน้านะครับคาดว่าอีกไม่นานนะครับก็จะเสร็จนะครับวันนี้ก็พักเที่ยงนะครับกินข้าวก็เลยพามาดูนะครับนี่นะครับแปลงผักสวยขนาดไหนนะครับมาดูเอาอันนี้เป็นผักกะหล่ำดอกนะครับนี่กะหล่ำดอกนะครับเดี๋ยวเขามาดูนะครับมีดอกไหมนี่ครับกระหล่ำดอกนะครับเห็นไหมครับช่วงนี้มันร้อนนะครับพอดีพักเที่ยงนะครับก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับนี่นะครับอันนี้กระหล่ำนะครับมีแต่หัวใหญ่ๆนะครับนี่เห็นไหมครับวันนี้อากาศที่แดดร้อนอย่างนี้นะครับวันนี้มาถ่ายให้ดูนะครับพอดีเดี๋ยวผมก็ต้องมาทำเป็นโรงผักไฮโดรโปนิกต่อนะครับวันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับอันนี้ครับหัวกระหล่ำนะครับนี่ใหญ่ขนาดไหนครับใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยนะครับนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับขนาดนี้เลยอยู่ข้างล่างก็มีข้าวโพดมีหอมนะครับวันนี้มาทำแปลงผักไฮโดรโปนิกนะครับเป็นโรงนะครับเป็นโรงเรือนเอาไว้ปลูกหน้าฝนนะครับช่วงนี้ร้อนอากาศหนาวก็ผ่านไปนะครับนะครับให้ดูอันนี้ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับเนี่ยครับเป็นผลิตขึ้นมาเองนะครับเป็นพวกฮอร์โมนอะไรก็ทำเองนะครับนี่ครับขนาดนี้นะครับสวยขนาดนี้ครับนี่นะครับหัวใหญ่เดี๋ยวมาให้ดูโรงนี่ครับวันนี้ก็มาทำโรงเรือนนะครับปลูกผักไฮโดรโปนิกช่วยนะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงนะครับอีกนานนะครับเพื่อจะเสร็จนะครับต้องซื้อเหล็กอะไรมาเพิ่มนะครับตรงนี้เอาไว้ปลูกหน้าฝนนะครับเพราะว่าหน้าฝนมันจะทำให้ละผักเรานี้เป็นราคานะครับก็เลยต้องมาเน้นในช่วงหน้าฝนนะครับแล้วก็ต้องมาทำระบบรางน้ำอะไรหลายๆอย่างนะครับถ้าใครอยากติดตามนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องเงินล้านการเกษตรนะครับมาดูกันนะครับว่าโรงผักไฮโดรโปนิกนะครับจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องมาทำต่อนะครับวันนี้ก็มาให้ดูความสวยงามของผักกระหล่ำนะครับกระหล่ำดาวกระหล่ำดอกนะครับผมก็ปลูกไว้นะครับกระหล่ำดาวก็ถ้าใครที่ติดตามอยู่นะครับเดี๋ยวก็มาดูกันต่อนะครับสำหรับโรงเรือนนะครับปลูกผักของคุณน้านะครับวันนี้มาทำช่วยนะครับแล้วก็ผักคะน้านะครับก็ปลูกนะครับผักคะน้าอยู่ด้านโน้นนะครับอันนี้ก็มีกระหล่ำนะครับมีกระหล่ำดอกสีขาวนะครับโอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับก็อย่าลืมมาติดตามช่องเงินล้านการเกษตรเพื่ออนาคตนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ